สวัสดีครับเรายังอยู่กับ Fiesta นะครับสำหรับ Fiesta คันนี้นะครับทำการพ่นโคมไฟท้ายนะครับบางคนถามกันมากว่าโคมไฟท้ายนะดำหุ้มเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับงานหุ้มเดี๋ยวนี้ผมยกเลิกไปแล้วนะครับเนื่องจากงานหุ้มเนี่ยพอใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับสติ๊กเกอร์ที่เราหุ้มเนี่ยที่เป็นสติ๊กเกอร์โปร่งแสงอะจะทนความร้อนไม่ได้นะฮะจอดตากแดดหรือเวลาเราวิ่งกลางคืนนะครับโคมไฟของเรามันร้อนนะครับมันทำให้สติ๊กเกอร์ที่หุ้มเนี่ยคลายตัวนะฮะหรือยืดออกมานะครับเลยทำให้เนื้องานนั้นดูไม่สวยไม่สนิทนะครับดูโปร่งนะฮะแต่นี้ผมแก้ไขด้วยการพ่นโคมนะครับวิธีการก็คือเราจะใช้นะครับสีโปร่งแสงนะครับพ่นไปที่โคมก็เลือกระดับความเข้มได้ครับเลเวล1เลเวล2และเลเวล3นี่เลเวลเดียวนะฮะคือเลเวล1นะฮะความเข้มระดับนี้เป็นสโมกแบบนี้นะฮะสามารถทำได้ทั้งโคมไฟท้ายนะครับและโคมไฟหน้าโคมไฟหน้าเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นไฮบริดนะฮะชมพูเหลืองอ่อนนะครับหรือเหลืองเข้มชมพูนะครับแล้วก็ในส่วนของส้มครับหรือจะเป็นสโมกนะครับก็เลือกได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบนะครับการพ่นโคมนะฮะอยู่ได้นานๆนะครับเรารับประกันให้ลูกค้าถึง2ปีเต็มนะครับนี่ครับดูงานพ่นนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้สักนิดนึงครับนะฮะเข้ามาฟังอีกแป๊บครับนี่นะครับงานสโมกครับเป็นแบบนี้เลยลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะฮะหรือโทรได้ที่เบอร์0819537181นะครับสอบถามมันเข้ามาได้ครับสำหรับการพ่นโคมสโมกนะฮะกลางคืนจะสวยมากครับดูคมเข้มเลยนะครับสำหรับอยู่ในที่แจ้งก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับระดับความเข้มเลือกได้นะครับเลเวล1เลเวล2และเลเวล3ครับคลิปนี้ดับลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับการพ่นโคมรุ่นใหม่นะครับด้วยไอก้าครับตัวสีโปร่งแสงครับโอเคนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ